สวัสดีครับผมอยู่กับช่องคู่คำโตอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาทำบะหมี่ดำเกาหลีหรือว่าจาจังเมียนครับผมยังไงก็ไปกินกันเลยดีกว่าครับผมน่าจะอร่อยมากเลยครับขอคนก่อนนะครับกินกับต้นหอมกิมจิครับผมกินกับกิมจิต้นหอมคือเข้ากันมากครับผมกินกับไข่นี่คือเข้ากันมากนะครับผม
ยังไงก็ต้องขออภัยเรื่องปากเลอะด้วยนะครับผม อาจจะดูไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่แต่ว่ากินพวกเนี้ยปากมันเลอะแน่นอนครับผมใกล้หมดแล้วครับผมแน่นมากเลยครับตอนนี้หมดแล้วครับผมกว่าจะหมดแน่นท้องมากเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ